อ้ตัวเป็นไงนึงปลาโคตรได้ปะได้จ้ะได้เมื่อนั่นเนี่ยค่ะสูบปลาเมื่อนี่ค่ะห้องน้ำบ้างน้ำแห้งแล้วบ้างแล้วจะได้ปลาก็นี่แม่ซักปลาได้ค่ะน้ำลดค่ะรูดบ่รูดบ่อุ้ยคุณปะคอหน่อยมันรูดแล้วบ่อยู่ในส้มค่ะเฮ้ยมันเล่นดูลาดไล่หลายเป็นชิปผมนั่นอยู่ในโพงอ่ะสองตัวบ่อยู่ในส้มสองตัวค่ะก็เคยเห็นมันเล่นรุดไปคนตัวน้อยปลาดุกอยู่ในไส้ใหม่เป็นนี่เดี๋ยวทาหน้ามุกก็ค่ะเครื่องที่เห็นเอาพี่เห็นปลาบืนนี่นะคะนี่ใส่ละปลาดุกบืนค่ะสองตัวโอ้ยดินี่ค่ะนี่ปลาดุกครับเข้าตาตัวนั้นเอาเสร็จละไหวมันไปใส่ค่ะมันไปใส่โอ้ลงน้ำแล้วค่ะเอาเว้ยลงน้ำค่ะเริ่มงมแล้วค่ะหัวปลาโคตรตัวบางใหญ่นี่ค่ะมันขาได้อีกแล้วค่ะปลาโคตรค่ะปลาโคตรมันขาได้อีกแล้วค่ะปลาโคตรค่ะปลาโคตรใส่บ่กองนี้ไม่เดียวกันบ่ใส่บ่หัวปลาโคตรตัวบางใหญ่นี่ค่ะนั่นกระบอกแล้วค่ะเริ่มเจ็บปลาแล้วค่ะก็เด้อค่ะแม่พร
ได้อีกแล้วค่ะปลากดค่ะปลากด เอ้า ได้ละจับไหม ตามันนี่ นี่จับไหมจับเลยโอ้ตัวเป็นไงนึงปลากดได้ปะ ได้จ้ะ ได้เว้ยน่ะ เอ้า เอาขอดูหน่อยเห็นไหม นี่จับเอาทั้งข่อยสิจะได้ เห็นปะ เห็น อ่า มันสลิดเจ้ ได้ปะล่ะ ตัวใหญ่ๆกับบ่ได้เอ้าพอนี่หนังนี่ อืม โอ้ได้หลายหลายหลาย นะสองคนมันสิได้บ่ได้บ่ได้คน ว่าท่านน่ะ เฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดรถ ไปเวลาอยู่ กูออกกัน หาปิดน้ำมันกัน นี่ก็คือปลาที่เฮาได้เนาะค่ะ แบ่งกันแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องนี้เด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ